สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับมัฟฟินแฮมชีสนะคะที่ปูดนูนสวยแล้วก็นิ่มมากๆนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะใช้แค่ตะกร้อมือนะคะแล้วก็ใช้เวลาแค่5 นาทีในการทำเองนะคะใส่ไข่ลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยนมเนยละลายค่ะน้ำตาลทรายเกลือค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะวอร์มเตาอบเอาไว้เลยนะคะที่190องศาค่ะจากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งลงไปนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผงฟูค่ะร่อนรวมกันลงไปเลยนะคะจากนั้นนะคะผสมให้เข้ากันค่ะให้หมดผงแป้งค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะใส่ชีสกับแฮมลงไปนะคะแฮมเราสามารถใช้เป็นแฮมแผ่นหรือแฮมชิ้นก็ได้นะคะเปิ้ลใช้เป็นแฮมชิ้นนะคะหรือไม่มีใช้ไส้กรอกตัดเอาก็ได้นะคะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะกวาดข้างอ่างนะคะขอบอ่างให้ดีกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะสูตรนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ 5-6 ถ้วยนะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะแฮมกับชีสกระจายตัวดีแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่พิมพ์เลยค่ะตักใส่ให้สูงจนเกือบเต็มพิมพ์นะคะด้านบนนะคะเพิ่งจะโรยด้วยออริกาโนค่ะเมื่อวอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะจากนั้นด้านบนทาทันทีค่ะด้วยเนยละลายค่ะตอนนี้นะคะชีสเขายังร้อนอยู่นะคะทำให้ด้านในเขาจะนิ่มมากนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้เซตตัวสัก3 นาทีนะคะค่อยหยิบออกจากพิมพ์นะคะสามารถจะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้ประมาณ3 วันนะคะหรือในตู้เย็นก็จะเก็บได้ประมาณ 5-7 วันนะคะวิธีเอามาอุ่นทานก็สามารถอุ่นในไมโครเวฟได้นะคะใช้เวลาประมาณ20 วินาทีถึง30 วินาทีนะคะหรือสามารถอุ่นในแอร์ไฟเออร์ก็ได้นะคะนุ่มฟูเบานะคะสำหรับใครที่เบื่ออาหารเช้าแบบเดิมๆนะคะลองทำมัฟฟินแฮมชีสดูนะคะใช้เวลาผสมแค่5 นาทีเองค่ะไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็สามารถอบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้ด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ